มอเตอร์สตาร์ทก็จะโชว์ดังตัวอย่างก็คือ276แอมป์นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการวัดกระแสในการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็หมุนผสมไปอย่างนี้นะจากนั้นก็ม้วนไปใส่สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่อง Technician Channel จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการวัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลวนในขณะที่สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับการทดสอบในวันนี้เราจะทำการทดสอบในรถจริงการทดสอบแบบมีภาระการไหลของกระแสไฟฟ้าในมอเตอร์สตาร์ทขึ้นอยู่กับชนิดของมอเตอร์สตาร์ทด้วยนะครับบางครั้งชนิดของมอเตอร์สตาร์ทกินกระแสไฟ200 ถึง 300 แอมป์ค่าที่ใช้ในการกินกระแสไฟให้ดูจากคู่มือการซ่อมนะครับและต้องเลือกขนาดของแอมมิเตอร์ให้เหมาะสมกับการวัดด้วยนะครับการเตรียมเครื่องมือวัดกระแสไฟเราใช้เครื่องมือวัดยี่ห้อ Unity นะครับ UT 203 Plus นะครับเราจะใช้ไปในฟังก์ชันการทำงานในส่วนของการวัดกระแสนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในการวัดกระแสตรงนะครับเครื่องนี้วัดได้สูงสุดอยู่ที่400แอมป์นะครับเราก็เปิดการใช้งานไปที่นี่ครับตัวนี้นะครับ400แอมป์เปิดไปแล้วเวลาที่เราวัดเราก็ต้องตั้งค่าไปที่ค่าสูงสุดของมันก็คือค่าแม็กนะครับกดไปที่คำว่าแม็กแล้วเราก็นำเครื่องมือตัวเนี้ยเอาบริเวณนี้นะครับส่วนที่เป็นแคปเนี่ยครับไปทำการคลีบที่ตัวสายไฟที่ส่งกระแสไฟไปที่ตัวขั้ว50นะครับจากแบตเตอรี่ไปหาตัวมอเตอร์สตาร์ทนะครับก็คือในช่องนี้หลังจากนั้นเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องแล้วก็ทำการวัดค่าเครื่องมือวัดก็จะทำหน้าที่ในการวัดค่าสูงสุดของตัวกระแสไฟที่วิ่งจากแบตเตอรี่ไปหามอเตอร์สตาร์ทในขณะนั้นนะครับสำหรับการเตรียมการในส่วนของเครื่องมือวัดกระแสไฟฟ้าก็มีประมาณนี้ครับการเตรียมรถสำหรับทดสอบสำหรับรถที่เราทดสอบเป็นรถ Toyota Revo ปี 2015 นะครับเป็นรถที่ผลิตในปี 2015 เป็นรถรุ่น 2 ประตูนะครับส่วนแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่เก่านะครับซึ่งเปลี่ยนเมื่อวันที่ 9 เดือน 4 ปี 2561 นะครับการติดตั้งแคลมป์มัลติมิเตอร์ให้นำแคลมป์จุดที่วัดกระแสไฟไปแคลมป์เข้ากับสายไฟหรือขั้ว50ดังภาพที่แสดงการวัดกระแสไฟฟ้าในขณะที่สตาร์ทวิธีการเปิดเครื่องมือวัดมัลติมิเตอร์ให้ทำการปรับเลือกตำแหน่งการวัดไปที่ตำแหน่งวัดกระแสนะครับ400แอมป์นะครับซึ่งเป็นค่าที่วัดได้สูงสุดของเครื่องมือวัดกระแสของเครื่องUT 203 พัทนะครับนี่ตำแหน่งที่เราต้องการวัดคือ400แอมป์นะครับไฟฟ้ากระแสตรงหลังจากนั้นให้มากดเลือกที่ตำแหน่งการวัดสูงสุดก็คือกดที่คำว่า Max นะครับให้ตัวอักษร Max ขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ให้ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับดังภาพที่แสดงนะครับ
ค่าสูงสุดที่ไฟจ่ายให้กับมอเตอร์สตาร์ทก็จะโชว์ดังตัวอย่างก็คือ 276 แอมป์นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการวัดกระแสในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ การวัดแรงดันไฟฟ้าในขณะที่สตาร์ทจากภาพตัวอย่างเราต้องการวัดค่าโวลต์ที่ต่ำที่สุดในขณะที่สตาร์ทอันดับแรกเราต้องกดปุ่มเลือกไปที่ค่ามินสตาร์ทจากภาพที่แสดงเราพบว่าแรงดันไฟฟ้าต่ำสุดในขณะที่สตาร์ทอยู่ที่ 8.46 โวลต์นะครับส่วนภาพนี้คือสภาพของโวลต์ปกติหรือแรงดันไฟฟ้าปกติหลังจากที่สตาร์ทติดแล้วนะครับภาพต่อมาเราจะทำการทดสอบวัดโวลต์ในขณะที่สตาร์ทครั้งที่2นะครับเพื่อจะดูว่าแบตเตอรี่มีแรงดันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับจากการวัดเราพบว่าแบตเตอรี่มีแรงดันเพิ่มขึ้นอีก2โวลต์นะครับสรุปได้ว่าแบตเตอรี่ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะสตาร์ทไม่ติดได้นะครับถ้าแรงดันไฟฟ้าต่ำกว่า8โวลต์แล้วก็หมุนผสมไปอย่างนี้จากนั้นก็ม้วนไปใส่